ล่าสุดคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลถูกนักข่าวถามฮะกกต.มีมติเอกฉันท์ส่งสำนวนล้มล้างการปกครองเป็นคดีเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคเตรียมยังไงบ้างตอนนี้นะคุณชัยธวัฒน์วันนี้ตอบว่าก็เตรียมต่อสู้คดีตามกฎหมายนะอย่างไรก็ตามแต่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอาจทำให้เราต่อสู้ได้ยากมากกว่าคดีอื่นเนี่ยก็ยอมรับนะเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วไงนะแต่เราต้องสู้เต็มที่ยืนยันว่าไม่มีเหตุผลเพียงพอนะที่จะมีการถึงขั้นยุบพรรคก้าวไกลฮะก็คงต้องต่อสู้เต็มที่นะครับแม้ว่าต้องยอมรับว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะทำให้เราต่อสู้ได้ยากนะครับมากกว่าในคดีอื่นๆนะครับแต่ว่าเราคงต้องต่อสู้เต็มที่ว่ามันไม่มีเหตุผลเพียงพออย่างไรนะครับที่จะต้องมีการวินิจฉัยถึงขั้นยุบพรรคก้าวไกลนะครับศาลปกติศาลแล้วนักข่าวก็ถามว่ากระแสข่าวเรื่องการตั้งพรรคสำรองล่ะเป็นยังไงหัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าไงตอนนี้อยู่ในขั้นเราต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ก่อนนะครับที่ต่อมีการวิเคราะห์จากนักวิชาการว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะมีการกลับคำพิพากษาตัวเองนะคะในใจของเราตอนนี้เรายังคิดว่าเราจะมีทางรอดอยู่ไหมคะแม้ว่าจะมีโอกาสน้อยแม้ว่าจะมีโอกาสน้อยก็ตามเพราะศาลวินิจฉัยไปแล้วว่าล้มล้างการปกครองแต่คดีนั้นสั่งหยุดเฉยๆแต่การที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองเนี่ยถูกร้องอีกปมหนึ่งทีนี้ว่าพรรคการเมืองไหนล้มล้างการปกครองเฮ้ยมันต้องยื่นยุบพรรคนี่เพราะฉะนั้นจึงโอกาสรอดน้อยพูดได้ง่ายนะนักข่าวเลยถามเป็นห่วงไหมเรื่องกระแสสสก้าวไกลที่จะไปสังกัดพรรคใหม่อาจจะไปกันไม่ครบอาจจะแยกไปพรรคอื่นด้วยนะคุณชัยธวัฒน์ว่ายังไงฮะผมเป็นห่วงสังคมไทยมากกว่าผมว่าเราลองจินตนาการถึงสังคมไทยหลังจากนี้นะครับเรากำลังเข้าสู่วังวนแบบเดิมๆที่หาทางออกไม่เจอและอาจจะยิ่งถลำลึกต่อไปมากขึ้นก็ได้นะครับการยุบพรรคการเมืองจากเหตุที่กล่าวหาว่าล้มล้างการปกครองและซ้อกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่มีผลดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ประการใดผมยืนยันเรื่องนี้อันนี้หัวผู้นำฝ่ายค้านนะคือพูดเรื่องนี้ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่คุณชัยธวัฒน์เรื่องนี้จะเอาไปเกี่ยวข้องกับการเป็นผลดีหรือไม่ใช่ผลดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่ออะไรสถาบันพระมหากษัตริย์ท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีนี้ด้วยท่านไม่ได้มาตัดสินท่านไม่ใช่คู่กรณีมันเป็นเรื่องที่หัวหน้าพรรคคุณแล้วก็สสในพรรคคุณกรรมการบริหารในพรรคคุณทำตามที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านวินิจฉัยก็เท่านั้นเองใช่สถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ได้เกี่ยวข้องมีแต่พวกคุณเนี่ยพยายามจะไปโจมตีท่านแล้วมาพอถูกดำเนินคดีกับบอกว่าเรื่องนี้ถ้ามีการยุบพรรคจากเรื่องล้มล้างการปกครองซอกก่อนบ่นทำลายสถาบันไม่เป็นผลดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์เฮ้ยพูดอย่างนี้เนี่ยแสดงว่ายังไม่รู้สึกสำนึกเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองทำอะไรลงไปบ้างกลับไปอ่านคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาว่าที่อ้างว่าเสนอแก้กฎหมาย112จริงๆเนี่ยเจตนามันคืออะไรแล้วดูจากอะไรเจตนาศาลท่านก็ดูจากการเคลื่อนไหวต่อเนื่องหลังจากนั้นคนในพรรคไปสนับสนุนกลุ่มที่ยกเลิกม.112ยังไงไปประกันตัวให้คนทำผิด112ซ้ำซากยังไงแล้วมีสสในพรรคเองทำผิด112บางคนเนี่ยถึงขั้นข่มขู่อาฆาตมาตร้ายด้วยนะลำไส้ศักดินาแขวนคอจำได้ไหมจำได้ค่ะรุนแรงมากแล้วไม่เคยดูเลยว่ามันเป็นกรรมเป็นผลจากการกระทำของพวกตัวเองยังไงแล้วยังจะมาโทษว่าถ้ามีการยุบพรรคนะจะไม่เป็นผลดีต่อสถาบันเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรไม่เกี่ยวเลยเหมือนคุณหมิวถูกล่วงเกินแล้วมีการดำเนินคดีแล้วบอกว่าสุดท้ายถ้าศาลตัดสินลงโทษผมซึ่งไปล่วงเกินเนี่ยนะมันจะไม่เป็นผลดีต่อคุณหมิวเองนะได้เหรอตะกะแปลกมากนะตะกะอะไรพูดอย่างเงี้ยเป็นถึงผู้นำฝ่ายค้านนะใช่แล้วประธานกกต.วันนี้ถูกนักข่าวถามกรณีส่งเรื่องพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองไปยังศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะกกต.ได้มีการพิจารณาละเอียดถี่ถ้วนแล้วหรือยังมีใบสั่งหรือเปล่านะเพราะว่าโซเชียลเนี่ยเขาวิจารณ์ท่านประธานกกต.ยืนยันนะฮะว่าไม่มีใบสั่ง
เป็นการทำตามกฎหมายที่เขียนไว้ฮะ โซเชียลมีการตั้งข้อคำถามกันบอกว่ากกตนี่มีใบสั่งหรือเปล่าอยากจะชี้แจงยังไงบ้างครับ ที่ทำงานมาก็ทำงานตามกฎหมายครับคนที่จะสั่งให้เราปฏิบัติหน้าที่คือกฎหมายที่เขียนเอาไว้นะครับถ้าเผื่อเอาตามรัฐธรรมนูญก็คือกกตก็เป็นองค์กรอิสระหนึ่งที่ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญกฎหมายหลักนิติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ทำตามกฎหมายนะครับก็ถือว่าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ครับ ยืนยันว่าทำหน้าที่ตามกฎหมายที่เขียนเอาไว้ รัฐธรรมนูญเราเป็นองค์กรอิสระองค์กรหนึ่งตามรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกฎหมายและหลักนิติธรรม ถ้าเราไม่ทำตามกฎหมายก็ถือว่าไม่ปฏิบัติหน้าที่นี่แล้วนักข่าวก็ถามถึงอีกพักหนึ่งกรณีเรื่องยุบพักภูมิใจไทยทีนี้ ค่ะ ประเด็นเรื่องรับเงินบริจาคจากหจก.บุรีเจริญนะอันนี้กกตทำหน้าที่อยู่หรือเปล่าประธานกกตว่ายังไง คืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะเรื่องของการรับเงินบริจาค ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการของนายทะเบียนนั่นคือท่านเลขาธิการนายทะเบียนพรรคยังตรวจสอบข้อเท็จจริงรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ยังไม่ถึงขั้นที่จะสรุปความเห็นนำมาเสนอต่อที่ประชุมกกตครับอยู่ระหว่างดำเนินการครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่กกตก็พิจารณาดำเนินการอยู่นะครับ ตรวจสอบข้อเท็จจริงอยู่นะ ไม่ได้ละเลยคือ2เคสมันต่างกัน อืม เคสของพรรคก้าวไกลเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยด้วยมติเอกฉันท์เลย ใช่ค่ะ ว่าพรรคก้าวไกลและหัวหน้าพรรคก้าวไกลขณะนั้นนายพิธาล้มล้างการปกครอง ค่ะ แต่กรณีศาลรัฐธรรมนูญที่วินิจฉัย กรณีของคุณศักดิ์สยามเลขาพรรคเนี่ยกับหจกเนี่ยมันเป็นเรื่องกรณีเฉพาะตัวของเขา ทีนี้ถ้าจะลากมาถึงพรรคมันจึงต้องมีการสอบเพิ่ม ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของพรรคโดยตรงไง อืม ไอ้เรื่องของพรรคโดยตรงเนี่ยคือมาร้องกกตเนี่ยเขาจึงต้องสอบเพิ่ม ค่ะ นะเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนกัน อ๋อ นะแล้วกรณีที่ท่านประธานกกตบอกว่า กรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยกฎหมายเขียนให้ทำแบบนี้นะคือถ้าดูชัดๆนะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเป็นเด็ดขาด มีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระชัดเจน ค่ะ อันนี้ที่เราเคยนำเสนอเอาไว้แล้วครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นเพิ่มเติมนะกรณีของสส44 คน อันนี้จริง ๆ ก็ยิ่งชัดเจนเหมือนกันนะ ใช่ อันนี้เป็นเรื่องที่ปปช แล้วปปชจะต้องยื่นไปศาลฎีกา ขณะนี้ก็ยังอยู่ที่ปปช ค่ะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะกรรมการบริหารพรรค10 คนของพรรคก้าวไกลที่หนาวร้อน ค่ะ ๆแต่สส44 คนซึ่งปัจจุบันบางส่วนเป็นกรรมการบริหารพรรคบางส่วนเป็นสสหนาวร้อนๆด้วยเหมือนกัน ค่ะ นะฮะอันนี้เป็นผลพวงมาจากการกระทำในอดีตทั้งสิ้น ไปโทษใครไม่ได้เลยฮะ มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ